อนนั้นลมมันมายังไงคือจีมาทางนี่เพราะว่าทางนี้ก็ทางนี้อย่างงี้น่ะมันหวนไปหวนมาอยู่แนวกลางคืนด่ามันมาประมาณตักทุ่ม 4-5 ทุ่มนี่แหละ5 ทุ่มกลัวๆนี่แหละอันที่แรงๆน่ะอันนี้สร้างเสร็จนานยังเนี่ยยังไม่ทันได้เขาอยู่นั่งเล่นเลยเป็นสักเดือน 2 เดือนนี่แหละเป็นสร้างที่เดือน2 เดือนจ้ะก็เลยพังซะก่อนนี่มีแต่ไม้หมดนั่นน่ะนี่